คัพเค้กซิฟฟ่อนนุ่มฟูคัพเค้กวานิลาสูตรอร่อยสูตรเค้กโฮมเมดสูตรคัพเค้กง่ายๆวันนี้จัดดัดแปลงโดยการใส่หน้านูเทลล่าและใส่ไส้ไว้ข้างในเนื้อเค้กยังคงนุ่มฟูเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือความอร่อยจากนูเทลล่าเป็นการอบคัพเค้กที่ก้มไม่ยุบหน้าไม่หดได้ลายสวยและอร่อยด้วยเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มจากการแยกไข่จากใส่เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน2ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันโดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดลงไปในไข่ขาวเสร็จแล้วเราไปทำส่วนผสมของไข่แดงก่อนใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปในไข่แดงตามด้วยนมสดจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันตีจนไข่แดงกระจายไม่เป็นริ่มจากนั้นใส่น้ำมันจากใช้น้ำมันรำข้าวเพื่อนๆสามารถใช้น้ำมันพืชหรือน้ำมันคาโนล่าได้เสร็จแล้วเติมกลิ่นวานิลาลงไปเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความหอมแจ็คใส่ไปประมาณ1 ช้อนชาจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันต่อไปเราก็จะใส่แป้งผสมผงฟูและแป้งเค้กเข้าด้วยกันจากนั้นนำไปร่อนใส่ส่วนผสมของไข่แดงเสร็จแล้วใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วคนให้เข้ากันด้วยความเร็วจนกระทั่งหมดผงแป้งเสร็จแล้วเราก็จะพักส่วนผสมของไข่แดงไว้ก่อนต่อไปเราก็จะไปตีไข่ขาวเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวจนขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่น้ำมะนาวลงไปสามารถใช้ครีมออฟทาร่าแทนได้จากนั้นทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปโดยแจ็คแบ่งใส่3 ครั้งแต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ 10-15 วินาทีใส่จนน้ำตาลทรายหมดเราก็จะตีไข่ขาวต่อด้วยความเร็วปานกลางจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดปานกลางปลายงองุ้มจากนั้นตีด้วยความเร็วต่ำอีก30 วินาทีเพื่อเป็นการตัดอากาศไข่ขาวที่ตีได้นำไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงโดยให้เราคนจะร่อนด้วยความเบามือแจ็คจะแบ่งใส่ไข่ขาวมาผสม3 รอบแล้วก็คนตะร่อมให้เข้ากันด้วยความเบามือใช้ไม้พายหรือตะกร้อมือก็ได้คนผสมจนเข้ากันดีแล้วต่อไปเราก็จะมาตักใส่ถ้วยแต่ก่อนอื่นให้เรานำนูเทลล่ามาใส่ถุงบีบก่อนจากจะอบใส่ถ้วยขันข้าวเบอร์8แล้วก็วางด้วยกระทงกระดาษเบอร์3220สูตรนี้จะทำได้12 ถ้วยพอดีเริ่มจากการตักส่วนผสมใส่ถ้วย1 สกู๊ปใช้เป็นสกู๊ปไอศครีมขนาด5 เซนตักส่วนผสมใส่ลงไปในถ้วยครบแล้วให้เราเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศจากนั้นนำนูเทลล่ามาบีบตรงกลางดูวิธีทำตามคลิปเลยค่ะบีบนูเทลล่าใส่ลงไปครบหมดแล้วก็ตักส่วนผสมใส่อีกถ้วยละ1 สกู๊ปแต่ละถ้วยจะชั่งน้ำหนักให้ได้ประมาณ 52-54 กรัมโดยรวมน้ำหนักถ้วยด้วยก็จะได้12 ถ้วยพอดีเสร็จแล้วให้เราเคาะเบาๆอีกครั้งเพื่อไล่อากาศนำนูเทลล่ามาบีบเป็นเส้นตรงดูวิธีทำตามคลิปเดี๋ยวเราจะมาทำลายด้านบนให้สวยงามใช้ไม้ปลายแหลมลากขึ้นบนให้เกิดลายที่สวยงามทำลายให้ครบทุกถ้วยเสร็จแล้วเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศอีกครั้งแล้วก็นำเข้าอบกันได้เลยค่ะอบที่อุณหภูมิ160 องศาใส่ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบใช้เวลาประมาณ15 นาทีเมื่อเค้กสุกแล้วก็นำออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆให้เค้กเซ็ตตัวพักไว้ให้อุ่นๆแล้วก็นำออกจากถ้วยได้เลยค่ะหรือจะพักไว้ให้เย็นแล้วนำมาแพ็คได้เลยคัพเค้กซิฟฟ่อนนูเทลล่าสูตรนี้ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะถ้าเพื่อนๆชอบลองทำตามดูค่ะได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันเนื้อเค้กนุ่มฟูรสชาติหวานกำลังดีเป็นสูตรเค้กง่ายๆทำกินทำขายหรือจะทำแจกสำหรับคริสต์มาสและปีใหม่นี้เนื้อเค้กนุ่มมากไม่ผิดหวังแน่นอนใครที่ชอบเค้กซิฟฟ่อนง่ายๆแบบนี้ลองทำดูเลยแจ็คมีแพ็กเกจมาแนะนำ2 อย่างสามารถใส่กล่อง M020 ได้พอดีเป็นกล่องที่มีฝาปิดสนิทใส่กล่องเสร็จแล้วก็แปะสติกเกอร์น่ารักเพื่อเพิ่มความน่าสนใจหรือจะใส่กล่องเบอร์ FF23 ก็สามารถใส่ได้พอดีเช่นกันเป็นกล่องพลาสติกฝาพับฝาปิดล็อกได้สนิทขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ
สำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ